ดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนตัวเราจะมาแกะจอตัว Samsung J6 กันนะครับผมจะแกะเปลี่ยนไมค์นะครับอาการก็คือไมค์ใช้งานไม่ได้ตัวนี้จะไม่สามารถแกะฝาหลังหน้านะครับจะต้องแกะหน้าขึ้นอย่างเดียวเดี๋ยวผมลองบันทึกเสียงก่อนว่าไมค์เสียจริงไหมเสียจริงครับไม่มีเส้นเสียงเลยโอเคอย่างนี้คือแกะเลยนะครับเราเทสก่อนนะครับว่าเสียงกระดิ่งดังไหมกระดิ่งล่างโอเคตัวนี้กระดิ่งล่างก็ไม่ดังหรอโอเคครับกระดิ่งล่างดังอยู่ทีนี้นะครับผมจะเริ่มแกะกันเลยนะครับอุปกรณ์ก็จะต้องมีเตานะครับเตาวอร์มซะหน่อยผมจะใช้เป็นเตาวอร์มรุ่นนี้นะครับเตาวอร์มใช้ช้อนนะครับใช้เทปซอฟใช้ปกใสนะครับซอฟที่สุดตรงนี้มันติดเพราะว่าเราจะต้องลงใต้จอให้ได้นะครับด่านแรกเลยคือต้องลงใต้จอโอเคอยู่ใต้จอแล้วนะครับไล่กรีดต้องเล่นไพ่ให้ได้ใต้จอนะครับเราก็สังเกตดูว่าในจอจะต้องไม่มีปกใสสอดเข้าไปใช้เป็นกระดาษสีดำก็ได้ถึงจะดูง่ายนะครับกระดาษมันต้องใช้กระดาษใหญ่กว่านี้หน่อยนะแต่ว่าอันนี้มันก็แบบอย่างนี้ก็แกะได้เหมือนกันนะครับมันจะเป็นกาวหลังจอด้วยนะครับแต่กาวนิดเดียวเริ่มฝืดๆแล้วเราก็รูดกำลังตัดกาวนะครับตอนนี้ตัดกาวที่ใต้จอฟังจากเสียงฝุดๆเลยโอเคจะขึ้นแล้วนะครับกระดาษผมมันสั้นไปนะเนี่ยถ้ากระดาษยาวจะแกะง่ายกว่านี้นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมจะทำตามก็แนะนำว่าเป็นกระดาษยาวๆไปเลยนะครับจะได้ง่ายแบบนี้ก็ได้
ดูแพรก่อนนะครับช่วงนี้ก็มีต้องมีปกยาวๆอย่างนี้หน่อยนะครับรูดลงเลยครับพวกเรามันแข็งไม่พอเดี๋ยวโดนแพ้เก็บลึกไม่ได้เดี๋ยวโดนแพ้แกะไปไวนะครับเดี๋ยวก็กินตอนนี้จะแกะยากกว่า J4 นะครับเพราะมันกาวหลังจอแล้วน้ำยาเราก็ไม่อยากใช้ด้วยเดี๋ยวเข้าจอก็ไปซะแล้วเสียงกาวนะครับเสียงกาวมาลั่นต้องรู้
ตำแหน่งแพ้แล้วครับแล้วก็ต้องเล่นใต้จอให้ได้ด่านแรกเลยไกลแล้วครับไกลแล้วครับพี่ที่มันลั่นนี่คือมันลั่นนี่นะครับที่พลาสติกนะครับพลาสติกของเราดูแพรจอประกอบไปก่อนตัดได้ถึงช่วงนี้ถึงช่วงนี้ยากเอาเรื่องนะครับเพราะกาวหลังจอนี่มีสูตรอยู่นะท่านผู้ชมก็ว่ากันตรงๆเลยเดี๋ยวผมให้ทิกนะครับเดี๋ยวเอาจอขึ้นมาได้ก่อนปึ๊บเตานี่ยังร้อนเลยเขาใกล้สายเพียแล้วเขาใกล้สายเพียแล้วนะครับจอแท้เลยนะเนี่ยวอร์ม
อีกทริคนึงนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นสูตรนะครับ ก็คือเราก็ไม่ต้องกลัวแพรมันจะขาดหรอกนะครับ เพราะว่าถ้ามันขาดเราก็ต่อแพรเลยนะครับ ต่อแพรจอได้เลยถ้าแพรจอขาดแต่ต้องสอดให้ได้หลังอันนี้นะครับ พอสอดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะไม่โดนสายแพรนะครับ เพราะว่าเราสอดข้างบนสายแพรปิดเสียงก่อนพอสอดข้างบนสายแพรนะครับ มันจะไม่โดนอุ้ยมาแล้วไปแล้วไม่น่าหลังมันอย่างนี้นะได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ฝีมือมีมันอาจจะแบบไม่เป๊ะ100%นะครับแต่มันใช้งานได้นะครับจอไม่เสียหายแน่นอนปรับแสงได้ปกตินะครับดูนะครับถัดนี้คือจอหลุดแล้วนะครับพร้อมมาออกแล้ววิธีแกะจอถัดได้ทุกจุดนะครับปกติมันเดิมแสงปรับได้ถัดลื่นๆนะครับนะครับประมาณนี้นะครับแนวทางการแกะจอใครจะรับชมต่อก็ได้นะครับผมก็จะเอาจอขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ใส่เข้าไปนะครับใส่ไมค์เข้าไปแน่นไอตัวนี้แพรตัวนี้ถ้ามันขาดนะครับโอ้ลายมันก็ไม่ยากมากนะครับมันก็ต่อก็ได้อยู่นี่ จอเทียมปะครับน่าจะจอเทียมนะครับจอเทียมแต่เป็นงานแท้หรืออาจจะเป็นจอแท้แกะเครื่องหรือเปล่าเพราะว่ามีไอ้นี่เขียนมานั่นจัดเลยอุ้ยปิดเครื่องลงก่อนนะครับเดี๋ยวมันช็อตเดี๋ยวมันลีกสวยงามเลยนะครับจอเราปึ๊บโอเคครับนี่ครับจอ J6 ผมก็จะถอดนะครับถอดขันน็อตทุกจุดนะครับต่อมาเตาเราไม่จำเป็นแล้วปิดไว้ได้เลย
โอเคครับเราก็มาขันน็อตกันนะครับมันจะแกะเครื่องขึ้นมาเปลี่ยนอะไรภายในนะครับซิมอ๋อเห็นไหมมันแกะอะไรมางัดนะครับระวังโดนบอร์ดนะโดนบอร์ดแล้วไปเนี่ยลืมขันน็อตตัวไหนหรือเปล่าทำไมมันแน่นจัง
ครับออกมาแล้วนี่ขอแคปรูปหน่อยนะครับท่านผู้ชมโอเคตัวเขาแบตออกนะครับผมจะเปลี่ยนไมค์ก็จะเป็นตรงนี้นะครับทำไมเสียงมันไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมจะรับชมแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เลยเดี๋ยวมีทุนนะครับเดี๋ยวลงกล้องใหม่รอทุนนะครับชิปใส่ใหม่เข้าไปครับใส่เข้าแบตครับนี่ครับใส่เข้าไปละอันเก่ากับอันใหม่รอบๆนี้ผมไล่ขูดกาวนะแต่บนล่างผมไม่ขูดนะครับเพราะว่ากาวบนล่างมันใช้งานได้อยู่นะขันน็อตเลยครับโอเคครับหลังจากเราขันน็อตครบแล้วนะครับทุกจุดขันน็อตเข้าไปเลยแล้วก็ตรงนี้ผมจะไม่ขูดกาวนะครับกาวเดิมมันก็ยังพอมีอยู่เหนียวๆเลยแต่ข้างๆนี่ขูดนะครับแล้วก็จะเติมกาวใหม่เข้าไปหน่อยนะครับจอเป็นสีอะไรจอเป็นสีดำเราก็ต้องใส่กาวสีดำนะครับแต่อย่าใส่เยอะนะครับคิดเผื่อตอนเราจะแกะได้นะครับเผื่อมีปัญหาเผื่อได้เปลี่ยนเปลี่ยนแบตนะครับประมาณนี้พอหลังจอนี่ไม่ต้องใส่นะครับข้างล่างก็ใส่นิดนึงข้างบนก็ต้องใส่นะครับมันจะต้องมีกาวทุกจุดรุ่นนี้โอเคครับให้ได้ในลักษณะนี้ครับใส่กาวเล็กน้อยแล้วก็เอาจอเก่าของเรานะครับจอเก่านะครับตัวนี้เห็นไหมครับหน้าจอกระจกฟิล์มกระจกแตกมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็แปะจอเก่าลงไปอย่าลืมใส่ตัวล็อกจอด้วยนะครับตัวนี้เปิดเครื่องนะครับ
เรามาเทสไมค์กันดูครับสิ่งที่เราซ่อมไปคือไมค์เปลี่ยนไมค์ฮัลโหลฮัลโหลเทส1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3ใช้ได้แล้วครับมาลองพูดใหม่ดิทำไมผมพูดเบาจังฮัลโหลฮัลโหลเทส1 2 1 2 3 1 2 1 2 3เป่าเป็นเสียงลมก็ได้นะครับมันจะเป็นเส้นเสียงขึ้นฮัลโหลเทส1 2 1 2 3 1 2 1 2 3เป่าเป็นเสียงลมก็ได้นะครับมันจะเป็นเส้นเสียงขึ้นโอเคผ่านผมก็จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วนะครับแล้วก็รัดยางไว้รอกาวแห้งแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ